รู้สึกไงบ้างรู้สึกว่าฉันอยู่หนังที่หนังยาค่ะนั้นวิ่งไปก่อนฉันไม่ไปแล้วซึ่งเขาหนุ่มน้องดุไฟว่าไปแต่แม่พอฉันไปเลี้ยงไปการคุณ21 ปีซึ่งกับตัวน้องมันไม่ปีการแต่ว่า16 ปีกับไปเบ็ดคือนั้นจะได้ป่าได้จะป่าผ้าไป3 ตัวแต่เสื้อ3 ตัวซึ่งเขาปีการ3 ตัวแต่ว่านี่ได้ไปถึงป่าตัวรถของได้เจอบัตรจ่ายชนได้จะได้ป่าอื่นไม่ป่าได้ไปแต่ว่านี่ค่ะแล้วน้องที่ไม่สบายนั้นมีคนมาช่วยไหมครับฉันพาไปก่อนฝ่ายก็ต้องอยู่โรงเรียนธนาคารนั้นเขาห้ามตึกซี่โอ้ไม่คนเต็มจัดคนนู้นจองคนนี้จองโอ้ลุงตักตึกซ่องหลาวถึงการผมชากาจัดไปอยู่ที่บ้านลาดเนี่ยบ้านลาดบ้านปีนองพวกลูกนองพายลูกพายอยู่แต่นั้นไปอยู่เสียนะ3 คืนบ่ดีแต่ถึงกับบ้านมัดแล้วที่ตำลือลูกมาตึงชาติแล้วพอมาเห็นบ้านเป็นลักษณะแบบนี้แต่บอกเลี้ยงคลิปนี้จ้ากระรองจะทำพื้นช่วยได้อันนั้นจ้ะถึงเนี่ยมาเจียยิดว่าได้ใช้เทียบเบ็ดแค่การเทียบเบ็ดวันทับต่างวันช่องทับตามมาที่บ้านลูกนะตามมาที่บ้านคนแก่ทำไม่ได้อื่นอันนี้ทำไม่ได้พอทั้งน้อยมาแล้วน้อยพุ่งนั้นขีบดูช่องบาทเนี่ยทำไปกับอาชีพอื่นทำไม่หมดเลยแฟนไปที่เบ็ดเตวค่ะอันนี้คุณป้านี่หารายได้คนเดียวเพื่อเลี้ยงหลานๆด้วยล้านกันเอาคนในที่ว่าไม่ปีการช่วยกันต้องเป็นเตี้ยตัวปีการมาได้21 ปีค่ะนอนอยู่บ้านเช้ายันเช้าค่ะก็ป้ามาให้เจ้าแล้วตอนนี้ไปอยู่บ้านเช่าแล้วใครเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องเขาว่าที่ใต้ตรงนี้เขาตังซึ่งได้ไปเช้าวันเดือนหน้าตอนนี้เช่าบ้านอยู่เดือนแล้วเดือนหน้าปานาเช่ากับของในหมู่บ้านนี่แหละฮะค่ะเมื่อตรงเจ้าตรงนั้นเลยใหญ่เกยค่ะแล้วในระยะยาวนี่จะทำยังไงครับเรื่องการฟื้นฟูบ้านเนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวก็ทำให้ป่าได้ฉันก็ไม่ว่าเพราะว่าฉันไม่มีคนใจไม่มีเคยนี่อยู่3 คนตอนนี้ค่ะถ้าเคยช่วยเรื่องวิ่งก็ได้มาอยู่เร็วถ้าเคยไม่ช่วยเรื่องอะไรก็ฉันไม่ได้ทำพลื้พออยู่3 คนตอนนั้นค่ะอันนั้นซึ่งก็ให้ตังค์ในถือโม่ข้าวหลูเงือประดุมโยกกันน่ะฉันในถือเร็วแต่ก็ให้ตังค์ค่ะอันนี้จ้ะคือตอนนี้สิ่งที่คุณป้าเพิ่มคิดว่าเร่งด่วนสำหรับตอนนี้คืออะไรกะเร่งด่วนของป้าเพิ่มเนี่ยสิ่งที่ต้องการเร่งด่วนเนี่ยว่าเขาแก้ตำบ้านได้มาอยู่แล้วจำไว้แก้คนพอฉันบอกว่าเพื่อนซึ่งอยู่มันเพื่อนมันปีการซึ่งฉันอยู่ไม่ได้ชาวบ้านนี่ว่าพอเคยไม่น่าเกลียดค่ะอันถ้าอยู่บ้านเพื่อนน่าเกลียดไม่เห็นพอ21 ปีแล้วค่ะอย่าได้พืชนะได้พืชวันนี้ที่ชั่วโมงได้พืชภาระของป้าเพิ่มตอนนี้คือว่าจะต้องหาค่าใช้จ่ายในการเช่าบ้านค่ะแล้วก็เลี้ยงดูค่ะลูกหลานแล้วก็ที่พิการด้วยคือดูแลคนเดียวเลยค่ะอาบน้ำแก้มอาบน้ำไอทีว่างมานี่ตรงนู้นอาบน้ำไอทีอะไรแต่ตอนนี้ก็แล้วเราคิดว่าค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าเช่าบ้านเนี่ยคุณป้าเพิ่มจะหาจากไหนนั่นน่ะเจอจะได้ก็ลูกหลานได้ถ้าลูกค่ะมีลูกหลานด้วยค่ะก็ลูกหลานพอถึงเดือนกันนี่ไปเร็วป่าหน้าไอ้ก็ไปเรียบร้อยเร็วถึงถ้าเดือนหน้าแต่บ้านไม่ใช่ก็ไอ้ใต้ถือไปแล้วเลยข้อแล้วเลยกาตำเพื่อจะยอมจากไหนลูกพอคุณแก่ไม่สิเอาจากไหนกาตึงเทียบเป็นวันทับทำจริงให้ทำงานเดี๋ยวไม่คลานพืชเดี๋ยวงานจะว่านั่นทำได้นี่11แล้วลูกไม่จ่ายออกกันเดินหยับโรงมาแต่มีเงินบริจาคมาให้ป้าเพิ่มไหมคนบริจาคเงินมาให้ก็อ้ายค่ะอย่างลูกข้าวตอนนี้ไม่จ่ายที่พอฉันบอกแล้วปีการฉันเรียนปีการค่ะอันนี้สารนครในโรงเรียนตีกำหนักอันก่อนตอนที่เขาประกาศว่าจะมีพายุมาเนี่ยคุณลุงรู้สึกยังไงบ้างครับช่วงนั้นตกใจแต่ว่าไม่ติดไปไหนถึงอย่างเป็นก็ลงมารับตกเป็นระบานยายไปมารับไม่รู้จ้าจ๋าเนี่ยเราไม่รู้จักก็นอนนึกกันนะว่าแล้วคิดไหมครับว่าแบบความรุนแรงของพายุมันจะเยอะขนาดนี้จังหรือว่าปัดในนั้นป้าโยในโตนเป็นต้มหนักเปโตนแต่ป้ากว่า5 เม็ดแบบนี้ต้ม9 เม็ดเที่ยได้ยังอันนี้คุณลุงอยู่กับใครบ้างครับอยู่กับล้าน2 คนก็ยังปวดตัวได้แล้วตอนนี้หลานอยู่ที่ไหนนั่นไปนั่นมาดูเดียวก็ยังอยู่นี่เหมือนกันอยู่ซึ่งก็ไปวัดคนหนึ่งคนยิ่งคนใจไปนั่นมาดูเดียวตัวยิ่งกันไปล่องต้นในวันนี้ตอนที่บ้านนักตรงนั้นนะแล้วความช่วยเหลือตอนเนี้ยเขามาช่วยเหลืออะไรคุณลุงก็ยังไม่รู้ที่ไม่รู้สิ่งที่อยากให้มีการช่วยเหลือเร่งด่วนตอนนี้คืออะไร
บ้านอยู่มันไม่มีบ้านอยู่ ตอนนี้ต้องการที่จะให้มีการซ่อมแซม ครับ อยากจะซ่อมแซมเรื่องไงครับ แต่ก็สามารถเพื่อเอาไปพอได้อยู่ แต่มีคนเข้ามาเก็บข้อมูลบ้างไงครับเกี่ยวกับเรื่อง มากก้นตั้งแต่เจ้าตามก้นมาตามวันนี้ คือถ้าเกิดว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาดูแลช่วยเหลือเนี่ยคุณลุงจะอยู่ยังไงครับ อยู่ไปปันนี้เพิ่มโรยต้อมเขาเองก็ไม่มีตังค์อีกแล้วว่ามีตังค์เองอะไรทำซึ่งอันนี้มาตังค์เปล่าก็รออยู่ปานนั้น คิดว่าถ้าเกิดว่ามีการซ่อมแซมเนี่ยให้เป็นอะไรดี เป็นเงินหรือว่ามาซ่อมให้ดี สุดแล้วแต่ก็ไว้ให้สุดแล้วแต่ก็ไว้แต่ว่าเขาได้เงินก็ได้เอามาจูห้องซ้อมเขา แต่หมายถึงว่าตรงที่อยู่ปัจจุบันอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันคุณลุงคิดว่าไงมันปลอดภัยไหม ไม่แน่ต่อไปหน้ามันมีตีแรงว่านี่ก็ไม่แน่บางทีไม้ก็ไม่แน่กันเราจะบอกไม่ตุกต่อไปหน้านะตีแล้วมันไม่ปลื้อแล้ว หมายถึงว่าก่อนหน้านั้นที่จะเกิดปลาบึกเนี่ยมันก็มันมีพายุอย่างนี้บ่อยๆไหมครับ ไม่ย่างแล้วเล็กๆน้อยๆไปกว่านั้นนะ แต่ตรงเนี้ยคือแบบ ไม่ปลื้อ แสดงว่าต่อไปเนี่ยคุณลุงจะกังวลเรื่องอะไรมากที่สุดหมายถึงว่าสถานการณ์ต่อจากเนี้ย ลงบนกันไปปลื้อวะ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ายังอยู่ที่นี่อยู่เนี่ยหมายถึงว่ามันจะมีความกังวลว่าถ้าเกิดว่า ตีอยู่ย่างก็มาโยมตีบันนี้โยกับใจไม่ดีมันนึกคลาดเมื่อนั้นนะแต่โยไม่ตีไปไหน เหมือนก็เราเขาไม่มีที่อยู่ข้างบน ครับ แล้วที่อยู่นี่เรามันเป็นที่ของ ตีป่าไม้ ที่ป่าไม้เขาให้อยู่ยังไงครับ ก็ว่าโยแบบนั้นนะโยว่าก็เอาวันไหนก็เอาเราก็เรือให้เขาแล้ว แต่ก็ตีโยกิ ก็คือความกังวลก็คือว่าคือเราไม่มีที่อยู่ข้างบนก็คือจำเป็น จำเป็น ที่จะอยู่ที่นี่ แต่ว่าตีโยกังบนอย่างอามาโยไม่ตีแบบนี้พลาดเมื่อ รู้แล้ววันก้นที่ว่ามีเรือมีเครื่องมือตามากินก็ตามากินตรงนี้ได้ก้นที่ไม่เรือได้เลยก็คือมาหนังมานอนอยู่ไรปะเนี่ยตามากินนอกดีได้ไม่ได้เลยน้องแต่มาเมื่อตัวอย่างปีนี่ปีบานไปมัดแต่เครื่องมือปีตามากินปีไม่มีปีมีแต่รายได้ส่วนตรงนี้เลยแต่มาปีมีรายได้ส่วนตรงนี้เลยกับพ่อวันแต่ถ้าว่าไม่มีรายได้ส่วนตรงนี้ก็ปีก็ไม่มีรายได้เลยแต่เมื่อกับว่าตรงนี้ก็คือบางคนก็มีรายได้มั่งไม่มีรายได้มั่งแบบนั้นนี่ก็วีข้ามาช่วยในรูปแบบไหนนะพอปีก็เป็นคนธรรมดาคนนึงเหมือนกันปีไม่ใจว่าเป็นคนใหญ่คนโตได้กับเขาปีไม่สามารถตีว่าดูได้ตรงนี้นี่เรือปลาเขาแจกมาให้เด็กเดียวนี่ก็ไอ้นมหว่านพอปีไม่มีบ้านเมียได้เรือเร็วแบบไหนก็ได้ตีว่าคือถ้าก็มีน้ำใจอยากมาช่วยเรือตรงจุดนี้ให้เป็นอะไรก็ได้คือเราไม่ได้เรียกร้องว่าต้องให้รายบานรู้ต้องให้เอินหมากไม้ได้ปะนั้นไม่ได้เรียกความเรียกร้องปะนั้นว่าบ้านฉันเล็กแต่ฉันอยากได้ไรใหญ่ไม้แต่คือก็ให้มีตีอยู่แล้วก็มีตีกินแต่แค่นั้นพ่อไม่ได้อยากปฏิว่าอยากเล็กใหญ่กลายเป็นใหญ่ปีไม่ต้องการทุกคนก็ไม่ต้องการค่ะกลัวบอกลูกว่าเก็บของtaเอาไว้ที่สูงก่อนแล้วก็เราก็บอกว่าวันที่4จะมาเน่จะมาที่แหลมปะเนี่ยซึ่งเราก็เลยเก็บของไว้ก่อนแล้วก็นี่ก่อนเลย คือเราไปรถเครื่องคันเดียวก็ขับกันไปข้างบนนู่นเลยนะเขาว่าเอาไปที่สูงเขาว่าให้ไปประมาณ5 โลเราก็ไปให้พรจาก5 โลไปก่อน แล้วเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างสำหรับ เอาเสื้อผ้าเอาข้องใจที่เราจำเป็นไปคือไม่เอาอะไรแล้วที่บ้านนะคือเราปิดบ้านไว้แล้วถึงกันเบื่อเราค่อยมาล้างบ้านกันเราก็ไม่ได้เตรียมอะไรคือตื่นเต้นตกใจอ่ะคือไปกันเลยไม่ได้เอาอะไรไปหมางหรอกเอาแต่ว่าต่างไปกินเลยไปนั่นเลยนะเอาแต่ข้องจำเป็นที่ต้องเอาไปได้คือถ้าเอาหมาก็เอาไม่ได้ไม่รู้เอาอะไรไปก่อนพอเรามีรถเครื่องอยู่คันเดียวซึ่งเราไปกันไล่คนไม่ได้มี3 คนที่บ้านนะต้องไปกันหมดรถเครื่องคันเดียวไปกันก่อน
อืม ความเป็นห่วงความวิตกกังวลที่สุดในช่วงนั้นคืออะไรฮะ คือข้องในบ้านข้องเราเสียไม้ข้องที่บ้านนั่นเลยนะเราเป็นว่าข้องกันนั้นเลยคนเราอันคือข้องที่เราทำไว้อันกลัวว่ามันจะเสียหายซึ่งเรากลัวเลยเรากลัวข้องที่บ้านจะให้จะซูดเลยแบบนั้นเลยแต่คนบ้านเราเขาไม่มีคนหลักอะไรกันหรอกนะเขาไม่เอากัน มีการเตรียมตัวระยะยาวยังไงบ้างถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์นานๆอย่างเงี้ยเราเตรียมตัวอะไรไว้บ้างไหมฮะ เขาก็ไม่ได้เตรียมตัวเลยคือเราก็ไม่นึกว่าต้องทำอะไรก่อนแล้วมาถึงคืออยากกิเลบ้านอย่างเดียวเลยว่าบ้านเราเสียให้มากมายอ่า แล้วทีนี้หลังเหตุการณ์อย่างเงี้ยครับเวลามีคนเข้ามาช่วยเหลือมาในความจำเป็นเร่งด่วนสำหรับเราเนี่ยนะที่เป็นผู้หญิงเป็นแม่บ้านเนี่ย อ๋อเราอยากได้อาหารแห้งของชายที่เราจำเป็นนั่นเราไม่ต้องไปลุงไม่รู้ไปหาที่ไหนอ่ะคืออยากได้ของปนีก่อนเลย คือถ้ามันไม่มีคนมาบริจาคเนี่ยเราจะทำยังไง เราก็ไปห้าเลย เราก็ไปห้าคนที่ว่าเขาอยากบริจาคเราเลยเราต้องไปห้าเขาซึ่งบางทีบ้านเรามันมาไม่ถึงนะคือไม่รู้ว่าบ้านเราบางทีเขาไม่รู้จักอ่ะว่าบ้านเราคือติดกับปักโคนบางทีปักโคนเขาได้เยอะนี่ซึ่งบ้านเราปักยานั้นมันไม่มีอะไรคือเราไม่ดังกันบางเรานั้นซึ่งคือความแซ่บของปักโคนเขาหมักว่า แต่บ้านเราก็พ้นกระทบคือหมักเหมือนกันเนี่ยเก็บกวาดแล้วก็ทำงานตามเดิม ครับ เตรียมพร้อมที่จะต้องทำกันแล้วเอามาไหมกันไหม เริ่มต้นไหม รับสถานการณ์ข้างหน้า จ่าย 7 ปีจะจำได้อะไรได้เป็นอะไรได้มาคิดว่าทองกวาแดงมาดูมาคุกเอาไม่ทันเลยอันนี้ก็เอาไม่ทันเอาแต่ตัวรถก่อนบ้านก็น้ำท่วมไปกลางครึ่งลังหมดเลยนี่ของชายในบ้านนี่เลยซึ่งนั่นดีกว่าบ้านเก่านะกับบ้านมันต่ำซึ่งหลังคาไปไม่เยอะไปประมาณ10 แผ่นได้ซึ่งเนี่ยเพราะว่าอีเปลวเบื้องก็ต้องถ่ายรูปแล้วซึ่งฉันเอาแค่แน่ถ่ายรูปเพราะว่าโทรศัพท์แบบถ่ายรูปไม่มีแต่ปั่นก๊อตเล็กซึ่งพูดยากลูกผู้ใหญ่อะไรก็อยู่ในพื้นที่ต่างเป็นเมื่อหน้ารู้ว่าลูกบ้านไหนปั่นพื้น ตอนนี้ปัญหาคือเรื่องอะไรบ้างครับ ที่เกี่ยวข้องกับความช่วยเหลือ คือบันเพื่อฉันบอกไม่ถูกเพราะว่ามันก็ต้องอยากย้ายก็ช่วยเหลือต่างเพศแล้วก็บ้านช่องหน้าบ้านก็ไปหมดท่านเอาไม้ไฟมาปูซึ่งเราไม่ดูไว้บอกไม่ถูกนะเพราะว่ามันขึ้นมามันก็ต้องช่วยเหลือกันต่างเพศเพราะว่าไม่ใช่เป็นแต่เฉพาะแต่บ้านเองมันถูกแป้งลำบากกันถูกแป้งเนี่ยเขาแจกเบื้องไม่ใช่ไม่แจกก็บอกต่อแต่ว่าต้องถ่ายรูปไปเอาหลักฐานแบบว่าบ้านเนียนโอ้จริงเบื้องไปจริงซึ่งฉันไม่มีกองท้ายมันมีแต่พันธุ์ก๊อตเล็กซึ่งมีตำปื้อซึ่งเพื่อนบ้านก็อย่างว่าเลยเราเอาปลาเพื่อนก็ทำให้ก็จะเลยจนป่านนี้แล้วก็ไม่อันไร แต่ก็จะมีหน่วยงานที่เข้ามาช่วยไหมครับหมายถึงว่ามาช่วยถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ ตามธรรมดานั้นอบตเขาก็มาแล้วนี่ก็มาถ่ายแล้วนี่แต่ว่าไม่รู้พันธุ์พื้นไม่รู้แบบไหนเขามาถ่ายแล้วต่างอบตต่างผู้ใหญ่เลยเขาก็มาเล่แล้วนะเขามาเล่แล้วว่าลูกบ้านนั้นบ้านไปเขามาเล่แล้วแต่พอแจกเบื้องต้องเอาหลักฐานลาวซึ่งเรามีเอาแค่ไหนนั่นแหละเดี๋ยวแค่ไหนแล้วมันไม่มีอะไร รัตอนนั้นน่ะก็ได้ไปอะไรหาไปนครก่อนก็ว่าเช้าวันก็ไปอยู่ที่มักซีนกันถึงก็ไปอยู่ราวที่5นั้นถึงก็ได้ไปชาวโรงเรียนอยู่ รู้สึกยังไงบ้างครับช่วงนี้ ตกใจหนูว่าที่บ้านนั้นหมดอะไรเลยตกใจเลยค่ะพอมาถึงที่บ้านพอมาจากนู้นเลยมาจากบ้านเห็นบ้านมีเรียบร้อยก็แต่ว่าเบื้องนี่มันไปค่ะเบื้องไปตั้งกี่แผ่นได้ห่วงบ้านนะห่วงบ้านห่วงอาจจะว่าห่วงบ้านมากที่สุดห่วงบ้านห่วงลูกห่วงอะไรห่วงร้านเหมือนนั้นเลยค่ะตอนนั้นน่ะที่ไปวัวเช้านะไปอยู่ที่พึก4 คนค่ะถึงกับพอตี 5ถึงกับอีไปเช้าโรงเรียนเขาอยู่ที่ปราโนดเขาว่าเขาไม่เอาตังค์เขาฟรีค่ะกับคนทราบตอนนั้นแหละก็ยอมนอนแบบนั้นเลยไปกันชาติล้านทางลูกทางแม่8 คนอันนี้ใครว่าลูกกันชายให้ไปแต่ว่านี่ก็ไปแหละลูกว่าไปแต่แม่ว่าต้องไปเราไม่ได้ว่าอยู่บ้านกันลูกพาไปเลยว่าพอไปถึงนู้นก็จะกะว่าใจ
กะวันกะนอนไม่รับมันห่วงกับบ่วงที่บ้านนั่นว่ามันเกี่ยวว่าบ้านก็มันกะกะมันไม่กะชับมันนะพอมาจากในเมืองว่าเช้าเองถ้าเบื้องไปชาวบ้านยังอยู่เหลี่ยมเลย อ๋อตกใจเหมือนกันค่ะก็กลัวเพราะว่าคือที่บ้านมีผู้ป่วยติดเตียงอะค่ะแล้วก็พอวันที่3ก็ยังขนของเก็บของหมดทุกอย่างเลยพอวันที่4ตอนเช้าประมาณ8 โมงกว่าๆก็พาลูกที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะก็ไปนอนที่โรงเรียนบ้านปากน้ำปากพญาก็นอนชั้นล่างก็ช่วงประมาณเที่ยงสายๆก็คือเริ่มลมมาพอเที่ยงก็คือลมมาแรงขึ้นกว่าเดิมก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่าดีว่าคือโรงเรียนเขาทำไว้แข็งแรงก็เลยว่ายังไม่กลัวเท่าไหร่ก็คือว่าโล่งใจไปก็คืนนั้นก็ไฟดับทั้งคืนแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะเตรียมความพร้อมไว้ทุกอย่างแล้วก็คือว่าคือเขาแจ้งเหตุไว้ตลอดเวลาเราฟังข่าวตลอดเวลาเขาก็ข่าวมาเรื่อยๆก็ความพร้อมมันก็เลยมีเยอะค่ะอันดับแรกนะคะถ้าความคิดของหนูก็คือต้องมีนั่งร้านหรือโต๊ะคือเผื่อเตรียมไว้เผื่อให้เขานอนเพราะว่าน้ำมาช่วงจังหวะที่ว่าน้ำมาคือน้ำจะเยอะแล้วถ้าเกิดว่านอนติดกับพื้นคือน้ำมันจะมาเยอะค่ะก็เลยว่าอยากให้เตรียมก็คือเอาโต๊ะมาเตรียมไว้สำหรับให้เขานอนบนเตียงแล้วก็ยกให้สูงคือป้องกันอย่างเดียวคือสำหรับผู้ป่วยติดเตียงคือยกเขาไว้ให้สูงแล้วก็หาที่ว่าคือในความรู้สึกก็คือสถานที่ที่ว่าเขาไม่อยากให้แออัดเพราะว่าผู้ป่วยติดเตียงคือเขาจะติดเชื้อง่ายก็เลยคือเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ว่าไม่ไปอยู่ที่ศูนย์อพยพเพราะว่ากลัวเขาจะติดเชื้อมันหวัดอะไรบ้างหลายเรื่องค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าติดเชื้อคือปอดก็จะมีปัญหาเร็วมากเพราะผู้ป่วยติดเตียงเขาจะมีภาวะการติดเชื้อง่ายกว่าคนอื่นเพราะว่าคือเขาไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนค่ะก็ตกใจนั่นแหละแต่ว่าคือก็เตรียมพร้อมเพราะว่าตอนที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแกก็บอกเลยว่าพายุจะเข้าก็คือแบบเตรียมของเอาของที่ว่าก็ไว้ที่สูงหมดของที่ว่าเป็นเครื่องใช้ในบ้านนั่นนะเอาไว้ที่สูงแต่พอมาจริงๆก็ไม่เหลืออะไรก็หมดเลยของที่ว่าเก็บไว้นะก็เอาแต่ตัวเองนี่ก็นี่ไปอยู่บ้านในเมืองบ้านนู้นเลยค่ะรุนแรงมากเลยเพราะว่าก็ไม่เคยเจอรุนแรงแบบนี้ก็ลำบากมากค่ะเพราะว่าคือหนทางการนู้นมันตัดขาดหมดเลยอะค่ะลำบากสุดๆเลยพอตอนที่ว่าพายุเสร็จแล้วเรากลับมาก็น้ำก็ไม่มีไฟก็ไม่มีซึ่งในบ้านขี้โคลนก็เขี่ยมเข้าก็เที่ยวโซนชายทะเลนี่นะคือมันก็ต้องทำใจอ่ะเราต้องทำใจโซนชายทะเลเนี่ยนะคือเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยเราก็ไปว่างทางราชการหมาก็ไม่ได้เพราะว่าคือเขาก็ต้องไปที่นักก่อนก็เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยอะค่ะอาหารกรองค่ะอาหารกรองแล้วก็น้ำกับไฟที่สำคัญที่สุดอะค่ะ